บางคนใช้กำลังเพื่อปกครองแต่ยิ่งออกแรงมากเท่าไหร่ผู้คนยิ่งต่อต้านมากขึ้นเท่านั้นซูมาอี้ไม่ใช่แม่ทัพที่เอาดาบฟันศัตรูด้วยกำลังมหาศาลแต่เขาใช้ดาบแห่งสติปัญญาและจิตวิทยานำพาตัวเองจากคนธรรมดาขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจโดยแทบไม่ต้องออกแรงเลยสักครั้งวันนี้ผมอยากพาคุณเข้าสู่โลกของจิตวิทยาการปกครองที่ลึกกว่าอำนาจโลกที่คุณจะเข้าใจว่าการควบคุมใจคนสำคัญกว่าการควบคุมร่างกายยินดีต้อนรับสู่ลึกแต่ไม่ลับที่นี่เราจะพาคุณมองเห็นพลังของความนิ่งและเข้าใจว่าผู้นำที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องพูดเยอะแต่กลับเปลี่ยนทุกอย่างได้ด้วยใจที่อ่านคนขาดหัวข้อที่ 1อำนาจที่แท้จริงคือการรู้จักเงียบซูมาอี้ชายผู้ที่แผ่นดินคิดว่าอ่อนแอแต่กลับเป็นผู้ที่สามารถครอบครองอำนาจสูงสุดในรัฐเว่ได้ในที่สุดช่วงวัยหนุ่มของเขาไม่ได้มีชื่อเสียงจากความห้าวหาญเหมือนโจโฉหรือสติปัญญาอันแหลมคมแบบขงเบ้งแต่เขามีคุณสมบัติหนึ่งที่หายากยิ่งนั่นคือความเงียบมีบันทึกว่าครั้งหนึ่งในราชสำนักหลังโจโฉตั้งตนเป็นผู้สำเร็จราชการแทนฮ่องเต้ซูมาอี้ถูกเรียกตัวไปเพื่อร่วมปรึกษาหารือเรื่องการศึกขุนนางคนอื่นต่างแย่งกันออกความคิดพูดจาโอ้อวดสติปัญญาหวังให้โจโฉโปรดปรานแต่ซูมาอี้กลับนั่งนิ่งเฝ้าสังเกตทุกคำพูดอย่างไม่แสดงอารมณ์โจโฉหันมาถามด้วยสีหน้าท้าทายเจ้าคิดว่าอย่างไรทำไมจึงไม่พูดซูมาอี้ยิ้มบางๆและตอบว่าไพ่ล่าใหญ่เกินกว่าจะตัดสินได้ด้วยถ้อยคำเพียงไม่กี่คำข้าน้อยขอเวลาใคร่ครวญให้รอบด้านก่อนเอ่ยถ้อยคำนั้นทำให้โจโฉถึงกับเงียบและกล่าวในใจว่าชายผู้นี้น่ากลัวยิ่งนักทอยหลาย10 ปีต่อมาแม้จะอยู่ท่ามกลางพายุการเมืองการแข่งแย่งชิงอำนาจซูมาอี้กลับไม่เร่งรีบคว้าตำแหน่งไม่เคยพูดจาข่มขู่หรือกล่าวหาใครเขาเลือกรอและเงียบเพื่อดูว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูและใครจะทำลายตัวเองด้วยปากของตนในยุคของโจผีซูมาอี้ถูกส่งไปทำศึกกับก๊กซูที่นำโดยขงเบ้งทุกคนคาดว่าเขาจะนำทัพไปสู้ทันทีแต่แทนที่จะยกพลเผชิญหน้าเขากลับตั้งรับอย่างใจเย็นหลายเดือนผ่านไปทหารของขงเบ้งเริ่มอ่อนล้าขาดเสบียงและถอยร่นเองโดยที่ซูมาอี้แทบไม่ต้องเสียเลือดเนื้อสักหยดเดียวแม่ทัพหนุ่มคนหนึ่งเคยถามซูมาอี้อย่างฉงนใจว่าเหตุใดท่านจึงไม่โจมตีทั้งที่เรามีโอกาสซูมาอี้ตอบเพียงสั้นๆว่าอำนาจที่แท้จริงคือรู้ว่าเมื่อใดควรลงมือและเมื่อใดควรเงียบคนทั้งแผ่นดินเคยดูแคลนความเงียบของซูมาอี้แต่ในที่สุดความเงียบของเขาก็กลายเป็นพลังที่ทำให้ศัตรูสะท้านและทำให้พันธมิตรศรัทธาหัวข้อที่ 2ใช้ความอดทนสร้างกองกำลังที่ภักดีในโลกที่เต็มไปด้วยสงครามความจงรักภักดีของกองทัพคือสิ่งเปราะบางแม่ทัพมากมายในยุคสามก๊กพ่ายแพ้เพราะทหารหันหลังในยามขับขันแต่ซูมาอี้กลับทำสิ่งตรงข้ามเขาสร้างกองกำลังที่ภักดีอย่างสุดหัวใจด้วยความอดทนมีบันทึกว่าเมื่อครั้งได้รับคำสั่งจากโจโฉให้ดูแลพื้นที่ชายแดนซูมาอี้ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการจัดการศัตรูภายนอกแต่เขาเริ่มจากภายในกองทัพของตัวเองทหารในสังกัดเขามากกว่าครึ่งเป็นพวกที่เคยก่อกบฏหรือถูกเนรเทศจากที่อื่นพวกเขาไม่เชื่อใจใครและไม่เคารพใครซูมาอี้ไม่ใช่ไม้แข็งเขาไม่ออกคำสั่งกดขี่เหมือนแม่ทัพทั่วไปแต่เลือกใช้วิธีอดทนรอและทำให้ดูแทนครั้งหนึ่งในฤดูหนาวอันโหดร้ายทหารต่างพากันหนีออกจากค่ายเพราะอาหารไม่เพียงพอ
ขุนนางคนสนิทเสนอให้ซูมาอี้สั่งประหารทหารที่หลบหนีเพื่อข่มขวัญผู้อื่นแต่ซูมาอี้กลับสายหน้าและพูดเพียงว่าคนหิวไม่ใช่คนทรยศเขาลงมือดูแลเรื่องเสบียงด้วยตัวเองทำอาหารและแบ่งให้ทหารที่รอดสวัสดิ์แม้จะถูกเย้ยหยันว่าทำตัวต่ำต้อยเหมือนพ่อครัวแต่ข่าวเรื่องแม่ทัพที่ยอมอดเพื่อทหารอิ่มท้องเริ่มแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วไม่กี่วันต่อมาทหารที่หนีกลับเข้าค่ายด้วยความละอายใจพวกเขาคุกเข่าต่อหน้าแม่ทัพผู้นิ่งสงบและกล่าวว่าแม้เราจะตายเราขอตายเพื่อท่านปีต่อมากองทัพที่เคยแตกแยกกลายเป็นกำแพงเหล็กที่ไม่มีใครทะลวงได้ขงแบ้งแห่งจกก๊กซึ่งเป็นอัจฉริยะด้านกลศึกยังเคยเอ่ยปากชมว่าหากแม่ทัพทุกคนมีผู้คนภักดีเช่นซูมาอี้ข้าคงทำการศึกได้ยากยิ่งในยุคที่ผู้คนใช้ความกลัวบังคับใจคนซูมาอี้ใช้เพียงความอดทนเพื่อเปลี่ยนทหารที่แตกแยกให้กลายเป็นดาบในมือที่พร้อมสู้จนลมหายใจสุดท้ายหัวข้อที่ 3 ไม่ได้ทำทุกอย่างแต่ทำให้ทุกคนลุกขึ้นทำเพื่อเขาซูมาอี้ไม่ใช่แม่ทัพที่ลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองเขาไม่ใช่คนที่วิ่งนำทัพฟาดฟันกลางสมรภูมิให้โลกรู้จักชื่อเสียงแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือเขาทำให้ทุกคนรอบตัวอยากทำเพื่อเขาในบันทึกสงครามเมื่อปีศึกวี่โจ๊กเมื่อซูมาอี้ได้รับการแต่งตั้งให้คุมกองทัพขนาดใหญ่เขาพบว่าทหารและขุนนางเต็มไปด้วยความลังเลหลายคนมองเขาเป็นนักคิดมากกว่านักรบและกระซิบกันว่าแม่ทัพผู้ไม่เคยลงมือฆ่าใครจะนำพาพวกเราไปสู่ชัยชนะได้หรือซูมาอี้ไม่ได้พยายามพิสูจน์ตัวเองด้วยการตะโกนสั่งการเขาเลือกที่จะฟังมากกว่าพูดและดึงศักยภาพของคนรอบตัวมากกว่าพยายามควบคุมทุกอย่างวิธีของเขาง่ายดายแต่ทรงพลังเขาแบ่งหน้าที่ให้แม่ทัพแต่ละคนตามจุดแข็งของพวกเขาและไม่ก้าวก่ายหากไม่จำเป็นเขารู้จักชมเชยคนที่ทำดีในที่ลับแต่ตำหนิอย่างเงียบๆในที่ลับยิ่งกว่าเมื่อมีความสำเร็จเขามอบเครดิตให้ลูกน้องอย่างเต็มที่ทำให้ทั้งกองทัพรู้สึกว่าชัยชนะนี้เป็นของพวกเราไม่ใช่ของเขาคนเดียวเหตุการณ์สำคัญที่แสดงพลังการนำของซูมาอี้ครั้งหนึ่งเมื่อศัตรูบุกข้ามยามค่ำคืนขุนนางระดับสูงหลายคนหวาดกลัวจนเกือบหนีเอาชีวิตรอดแต่ซูมาอี้นั่งนิ่งใต้แสงตะเกียงพูดเพียงประโยคเดียวกับแม่ทัพทั้งหลายว่าคืนนี้ข้าไม่ต้องการให้ใครสู้เพื่อข้าแต่ข้าขอให้ทุกคนสู้เพื่อกันและกันคำพูดนั้นเปลี่ยนกองทัพที่แตกกระเจิงให้รวมใจเป็นหนึ่งพวกเขาต่อสู้ด้วยความเชื่อมั่นจนศัตรูถอยกลับไปในที่สุดแม้เขาจะไม่ได้อยู่ในแนวหน้าแต่เขาสามารถทำให้กองทัพทั้งหมดรู้สึกว่าการปกป้องชัยชนะนี้สำคัญยิ่งกว่าชีวิตเพราะมันคือชัยชนะของพวกเขาเองไม่ใช่ของใครคนเดียวหัวข้อที่ 4 ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดคือตัวเองในประวัติศาสตร์สามก๊กมีช่วงเวลาหนึ่งที่ซูมาอี้ถูกใส่ร้ายและล้อมกรอบจากคนในราชสำนักขุนนางบางคนเตือนเขาว่าท่านควรตอบโต้ทันทีมิฉะนั้นชื่อเสียงและชีวิตของท่านอาจดับสิ้นแต่ซูมาอี้กลับเลือกทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเขายอมเงียบยอมถอยแม้กระทั่งแซงทำเป็นป่วยนอนนิ่งบนเตียงหลายปีเพื่อไม่ให้ถูกมองว่าเป็นไผเบื้องหลังการเงียบที่เหมือนความอ่อนแอในขณะที่คนอื่นๆใช้อารมณ์ตอบโต้และยิ่งดิ้นรนเพื่อรักษาตำแหน่งซูมาอี้กลับใช้เวลาที่คนดูถูกในการเตรียมกำลังเงียบๆเขาเฝ้ามองสถานการณ์คอยสังเกตว่าใครคือศัตรูตัวจริงและใครที่แค่เป็นหมากในเกมเพราะซูมาอี้เข้าใจดีว่าศัตรูภายนอกไม่อันตรายเท่าใจตัวเองอารมณ์โกรธอัตตาความอยากเอาชนะของคนส่วนใหญ่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจผิดพลาดและล้มก่อนจะถึงชัยชนะจริงๆเหตุการณ์สะท้อนความคิดนี้อย่างลึกซึ้งในครั้งที่ขงเบ่งวางกับดักแผนเผาค่ายเพื่อหลอกให้ซูมาอี้บุกโจมตีซูมาอี้ยืนอยู่บนเนินเขาสังเกตควันไฟจากค่ายศัตรูที่ลอยขึ้นและลูกน้องรอบตัวเขาต่างตะโกนว่านี่เป็นโอกาสของเราแล้วรีบโจมตีเถอะแต่ซูมาอี้เพียงยกมือขึ้นห้ามและพูดกับลูกน้องเขาอย่างเยือกเย็นว่าข้าเกรงว่า
ควันไฟนี้อาจเป็นไฟที่ขงเบ่งจุดขึ้นในใจของพวกเจ้าเอง เขาไม่หลงกลอน ไม่ปล่อยให้อารมณ์และความโลภชักนำ จึงหลีกเลี่ยงการเสียทัพและรักษากำลังไว้ได้อย่างสมบูรณ์ แก่นแท้ของบทเรียนนี้คืออะไร คนที่ควบคุมใจตัวเองได้ คือคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ อำนาจที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการชนะศัตรูภายนอก แต่มาจากการชนะจิตใจตัวเอง ซูมาอี้เข้าใจดีว่า การไม่ตอบโต้อย่างดุเดือดไม่ใช่เพราะข้าอ่อนแอ แต่เพราะข้ารู้ว่าข้าจะชนะในเวลาที่ใช่ ความเงียบของเขาคือพลัง แม้จะถูกรุมประณามหรือดูถูก แต่ซูมาอี้เลือกใช้ความเงียบเป็นโล่กำบัง และใช้สติเป็นดาบที่คมกว่าอาวุธใดๆ หัวข้อที่ 5 ปกครองด้วยความกลัว แต่ยังได้ความเคารพ เมื่อซูมาอี้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการใหญ่ เขาต้องเผชิญกับความท้าทายสำคัญ คือการควบคุมกองทัพที่เต็มไปด้วยขุนศึกหัวแข็ง และทหารที่ภักดีต่อราชวงศ์เก่า ในยุคนั้น การเป็นผู้นำไม่ได้แค่ต้องเก่งกลยุทธ์เท่านั้น แต่ต้องควบคุมใจคนให้ได้ด้วย และซูมาอี้เลือกใช้แนวทางที่ซับซ้อนและทรงพลังที่สุด คือสร้างสมดุลระหว่างความกลัวและความเคารพ มาถึงบทเรียนจากประวัติศาสตร์กันนะครับ หลังจากได้อำนาจในกองทัพซูมาอี้ประกาศคำสั่งหลายข้อที่เข้มงวดจนคนรอบข้างหวาดกลัว เช่น ลงโทษผู้ที่ทำผิดแม้เพียงเล็กน้อย เพื่อให้คนในกองทัพรู้ว่าเขาเด็ดขาด ตัดไฟแต่ต้นลมกับขุนนางที่คิดทรยศด้วยการเฝ้าจับตามองพวกเขาเงียบๆ แล้วลงมืออย่างเฉียบขาดในจังหวะที่ไม่มีใครคาดคิด แต่ในขณะเดียวกันเขายังแสดงความใจกว้างกับผู้ซื่อสัตย์และขยันขันแข็ง ให้รางวัลแก่ทหารที่ซื่อสัตย์ปกป้องลูกน้องที่ถูกกลั่นแกล้งจากขุนนางระดับสูง เหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกทั้งเกรงและศรัทธา มีอยู่ครั้งหนึ่งนายทหารในกองทัพคนหนึ่งพยายามแอบยักยอกเสบียงไปขายเพื่อหวังรวยเร็ว เมื่อเรื่องมาถึงซูมาอี้เขาไม่ได้โวยวายหรือตัดสินใจทันที แต่ให้สายลับติดตามอย่างเงียบๆจนได้หลักฐานชัดเจน จากนั้นซูมาอี้เรียกประชุมกองทัพแล้วพูดเพียงว่าข้าไม่จำเป็นต้องเสียงดังเพื่อให้ทุกคนฟัง เพราะใครที่ไม่เคารพกฎจะไม่มีโอกาสได้ยินเสียงของข้าอีกเลย จากนั้นจึงสั่งประหารต่อหน้าทหารนับพันทำให้ข่าวลือเรื่องความโหดของเขาแพร่สะพัดไปทั่ว แต่แปลกที่แทนที่จะเกิดการแข็งข้อกองทัพกลับสงบและมีระเบียบมากขึ้น แก่นแท้ของบทเรียนนี้ซูมาอี้เข้าใจว่า คนที่ปกครองด้วยความเมตตาอย่างเดียวอาจถูกมองว่าอ่อนแอ คนที่ปกครองด้วยความกลัวอย่างเดียวจะถูกทรยศในวันหนึ่ง เขาจึงเลือกที่จะปลูกความกลัวเพื่อทำให้คนเชื่อฟัง และปลูกความเคารพเพื่อทำให้คนอยากภักดี ความกลัวทำให้คนไม่กล้าหักหลัง ความเคารพทำให้คนอยากปกป้องเรา บทเรียนที่ฝังลึกในโลกปัจจุบัน การจะนำทีม งาน หรือแม้แต่ครอบครัว การสมดุลระหว่างความเด็ดขาดกับความอ่อนโยนเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าคุณอ่อนเกินไป คนจะไม่เชื่อฟัง ถ้าคุณเข้มเกินไป คนจะลุกขึ้นต่อต้าน แต่ถ้าคุณสร้างความเคารพพร้อมกับกฎที่ชัดเจน คุณจะเป็นผู้นำที่ไม่มีใครกล้าทรยศ หัวข้อที่ 6 รู้เวลาเดิน รู้เวลาหยุด ซูมาอี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่หรือกุนซือที่แสนรอบคอบ เขายังเป็นนักวางหมากชีวิตที่รู้จังหวะของทุกก้าว ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการแสดงออก การถอย การเก็บตัว หรือแม้แต่การยอมรับว่าถึงเวลาต้องวางมือ มาถึงบทเรียนจากประวัติศาสตร์กันนะครับ ในช่วงที่ราชสำนักวุ่นวายและเต็มไปด้วยการหักหลัง ซูมาอี้เลือกที่จะนั่งเงียบๆและทำตัวเหมือนคนชราที่หมดพลัง เขาทำเป็นป่วยทำเป็นอ่อนแรงเพื่อล่อลวงคู่แข่งในราชสำนักให้ประมาท คิดว่าเขาหมดพิษสงแล้ว แต่เมื่อศัตรูคลายความระแวงซูมาอี้กลับลงมือในเวลาที่คู่ต่อสู้ไม่ทันตั้งตัว ด้วยแผนยึดราชสำนักอย่างเฉียบขาด และสามารถกุมราชสำนักไว้ได้โดยแทบไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ เหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกทั้งเกรงและศรัทธา มีอยู่ครั้งหนึ่งขุนนางผู้มีอำนาจกลุ่มหนึ่งคิดว่า พวกเขาคุมอำนาจได้เหนือซูมาอี้และพยายามจะลอบกำจัดเขา เมื่อข่าวมาถึงซูมาอี้เขาไม่โกรธไม่ต่อต้านทันที เขานอนบนเตียงผู้ป่วยทำเป็นคนแก่ที่ใกล้ตาย
และส่งข่าวลือว่าตนเองไม่อาจลุกขึ้นมาได้อีกแล้วขุนนางกลุ่มนั้นชะล่าใจและยกทัพเข้ามา แต่แล้วในคืนหนึ่งสุมาอี้ออกจากเตียง เผยตัวจริงที่ยังแข็งแรงดั่งเดิม และนำทัพบุกยึดอำนาจอย่างสายฟ้าแลบทำให้คู่ต่อสู้ไม่มีโอกาสจะขัดขืน การเน่งคือกลยุทธ์ที่ทำให้ศัตรูเปิดจุดอ่อนเอง แก่นแท้ของบทเรียนนี้สุมาอี้เข้าใจสิ่งสำคัญที่คนส่วนใหญ่ละเลย ทุกการเคลื่อนไหวต้องมีจังหวะ ไม่จำเป็นต้องชนะทุกสนามรบ แต่ต้องรู้ว่าชัยชนะไหนเปลี่ยนเกมได้ เมื่อถึงเวลาควรถอยเพื่อรักษาแรงไว้สำหรับศึกสำคัญกว่า แม้ยามที่ได้อำนาจสูงสุด เขายังรู้ว่าควรวางมือเมื่อถึงจุดอิ่มตัว เพราะรู้ว่าการยึดติดกับอำนาจจะทำให้เกิดศัตรูที่น่ากลัวที่สุด คือความโลภของตนเอง บทเรียนฝังลึกในชีวิตจริง บางครั้งเราอาจจะต้องเรียนรู้ว่า เมื่อไรควรผลักดันตัวเองเต็มที่ และเมื่อไรควรหยุดเพื่อรักษาสิ่งสำคัญในชีวิต ผู้ชนะที่แท้จริงไม่ใช่คนที่เดินได้ไกลที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าควรหยุดเมื่อใด บางทีอำนาจที่แท้จริงอาจไม่ใช่การยืนอยู่เหนือใคร แต่คือการยืนอยู่เหนือใจตัวเองได้อย่างสงบสุมาอี้อาจไม่ใช่ผู้นำที่มีชื่อเสียงด้านความหวือหวา แต่เขาพิสูจน์แล้วว่า คนที่รู้จักนิ่ง รู้จักถอย และรู้จักปล่อยวาง มักครองโลกได้ยาวนานกว่าคนที่เอะอะโวยวาย สุดท้ายนี้ คุณล้าวคิดว่าความนิ่งและการฟังจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้มากแค่ไหน